วีค4 โมงกว่าแล้วดูบรรยากาศจะ5 โมงอยู่แล้วค่ะเลิกงานแล้วบรรยากาศหลังเลิกงานค่ะฝนกำลังก่อตัวโอ้โหเมฆดำทะมึนมาแล้วค่ะรีบกลับบ้านกันค่ะย่านเป็นฝนเป็นลมพุ่นน่ะลมเริ่มมาแล้วอุ้ยฝนตกหนักแน่ไปจ้าไปถ้าฝนตกก็ใช้ความระมัดระวังในการขับรถใช้ถนนนะคะโอ้บัฟฟาโลข้างหน้าบัฟฟาโลข้ามทางไปแล้วว้าวบัฟฟาโลอ้าวบัฟฟาโลขึ้นจากนาไปค่ะลมโอ้โหลมมาแล้วไปกันเลยค่ะฝนไม่กลัวแต่ลมนี่แหละค่ะมาฝนอย่างเดียวนะคะลมอย่ามาค่ะพระพิรุณมาอย่างเดียวพระพายไม่เอาค่ะตามที่กรมอุตุบอกนะคะว่าฝนจะมาฝนกระจายอาจจะกระจายจริงๆนะคะตกให้ทั่วทุกพื้นที่นะคะบางพื้นที่ก็ร้อนไม่มีฝนเลยก็ให้ฝนไปตกทั่วทุกพื้นที่นะคะโอ้ลมแรงขนาดเลยไม้ปลิวหมดแล้วไปค่ะเดินทางกลับบ้านกันตาขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย